นี้ก็มาพบกับช่อง TOTO วันนี้หนูมากับเพื่อนรักเราจะมาทำอาหารในป่ากันเย้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเรากันก่อนเลยนี่เตรียมไว้อันนี้มีน้ำเอาไว้กินกลางทางก็ได้นะในสีล็อกไหนนะนี่ก็ได้นี่หรือว่าอีโต้ก็ได้นะแล้วก็มีเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์อื่นๆก็ได้ติดกระเป๋าก่อนไปกันเลยเดี๋ยวเราเดินไปก่อนโอเคตอนนี้เราก็เจอต้นที่กินได้นะครับนั่นก็คือบุกคางคกเราจะต้องรอให้มันแตกยอดก่อนนะอ่อนๆแล้วถึงจะกินได้แต่ช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูกาลของมันเราก็เลยยังกินไม่ค่อยได้เดี๋ยวเราเดินต่อนี่คือต้นเล็กชุดที่มักจะเอาไปใส่ในทอดมันมีรสชาติมีกลิ่นหอมรสชาติจากขมๆมันก็จะใส่ในทอดมันก็รสชาติอร่อยต่อไปต้นนี้คือต้นตะไคร้เราสามารถเอาไปยัดตูดไก่ได้นะเวลาต้มหรือว่ายัดในปลาก็ได้ปลาต้มหรือว่าทำต้มยำหรือว่าทำต้มยำก็ได้นะมะกรูดนี่คือต้นมะกรูดมีกลิ่นที่หอมลูกเอาไปใช้ทำยาสระผมได้กลิ่นหอมมักจะใส่ในแกงหรือต้มยำอันนี้คือต้นพลูเราสามารถเอาไปกินกับหมากก็ได้นะไปอันนี้แนะนำคือเรียกว่าคนชราเขากินกันใช่อันนี้ต้นน่าจะเป็นยอดส้มเม่านะครับยอดส้มเม่าใช่ยอดส้มเม่าแล้วก็ต้นนี้ดูเหมือนว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนต้นก็เลยมันแรงๆแบบนี้นะคะไปมาเอาไปใส่ในต้มหมูก็อร่อยมากน้ำไม่ต้องดูเป็นเพื่อนเยอะกันก็ชมตอนนี้ก็ถึงที่พักของเราแล้วล้อยางรถใช่ล้อรถของยางเดี๋ยวไปจุดก่อนนะเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันมากระบอกนี้เอาไว้ทำอะไรมาเร็วคุณผู้ชมไปตัดไม้กันอันนี้เราก็เจอไม้ที่ใช่แล้วแต่ว่าการใช้มีดหรือของมีคมเป็นอันตรายนะเราควรมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆด้วยโอเคตัดกันก่อนเลยได้แล้วหนักมากดูดิอันยาวมากเลยเดี๋ยวกระบอกโอเคเดี๋ยวเราต้องมาตัดที่มันเป็นกิ่งเล็กๆตรงนี้กันนะเดี๋ยวมาเริ่มตัดก่อนกันก่อนที่ก่อนตัวนี้ที่ใต้มันจะเป็นที่ก่อนโอเคเดี๋ยวตัดกันต่อเลยอันนี้ยาวมากอันนี้เอาไว้ทำเป็นฟืนได้ปลายแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเราก็มาเดี๋ยวเราจะมาวัดตัดกันก่อนโอเคมาวัดกันก่อนเลยประมาณนี้ได้ตัดกันก่อนเดี๋ยวมาวัดกันโอเคได้แล้วเราจะใช้อันเดียวกันนะเดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนโอ้โหตัดยากมากเลย
มีที่จับด้วยนะได้แล้วโอ้โหได้แล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาเศษตรงนี้ออกก่อนโอเคเสร็จแล้วไปก่อนอื่นเราก็จะมาจุดไฟก่อนที่เราจะจุดไฟเราต้องไปหาฟืนก่อนนี่ไงฟืนเราก็ต้องสับไอ้ยันนี่ไปเราเจอฟืนเพิ่มแล้วนี่เอามาเลยเดี๋ยวเราไปจุดไฟก่อนนะเธอช่วยหาฟืนเราหน่อยได้ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่อันตรายควรมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆนะคะร้อยแล้วค่ะต่อไปขั้นตอนที่จ๊อบต้องเอาหมูไปใส่ในไม้โอเคเดี๋ยวก็มาถึงตอนที่เอาหมูใส่ในไม้แล้วเดี๋ยวไปเอาก่อนเลยค่ะโอ้โหเดี๋ยวมานี่ครับใส่นี่ค่ะร่องมาเลยโอ้โหหมูมาแต่ความจริงแล้วเราไม่ต้องใช้เนื้อหมูอย่างเดียวก็ได้นะเนื้ออะไรก็ได้มันแน่นมากเราจะให้ไปช่วยกันทุกคนโอเคปิดเลยไปเดี๋ยวอันนี้มันโล่มาคนปิดเลยโอเคขั้นตอนต่อไปเราก็เอาหมูไปย่างค่ะไปลงไฟได้เลยตั้งแบบนั้นแหละปิดแล้วเราคอยดูอย่างเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวหมูจะไหม้แต่การที่เราใช้ไฟต้องระมัดระวังด้วยนะควรมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆด้วยค่ะแป๊บเดียวก็ใกล้จะสุกแล้วใช่เพราะว่าเราปิ้งไฟไว้ตั้งนานแล้วไม่ใช่ตั้งนานเราคือแบบว่าเราเตรียมพร้อมก่อไฟไว้แล้วเดี๋ยวหนูจะไปเอาไม้มาใส่ต้มนะคะเราไม่ควรทิ้งให้หมูอยู่แบบนี้นะเราต้องค่อยๆพลิกเดี๋ยวหมูจะไหม้ใส่ไม้ลงไปเลยเสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็รอจนกว่าหมูสุกนะดูพอแล้วไปเดี๋ยวก็พลิกเลยหมูดูน่ารับประทานมากเลยค่ะใช่เดี๋ยวเราจะไปตัดใบกล้วยมาเดี๋ยวหนูจะเป็นคนคอยย่างนะคะใบกล้วยต้นมันสูงมากเลยเดี๋ยวเราจะตัดเราจะใช้โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปตัดต้นนี้กันแค่นี้ก็พอแล้วเป็นมลพิษทางอากาศต้องรักโลกด้วย
ตอนนี้ร้อนหน้ามากทุกคนแต่เราก็คงต้องรอ อด ต่อ ทน ไป นะ อดทน คุณผู้ชมช่วงนี้ก็มีไวรัสอยู่ไวรัสหนึ่งก็คือไวรัสโควิด -19 เราก็ต้องอยู่บ้าน หรือว่าหยุดเชื้อเพื่อชาติโอเค แล้วก็เวลาออกไปไหนจำเป็นจริงๆ ควรใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะโอเค ต้องรักสุขภาพของเราให้เยอะๆ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนอยู่แต่บ้านนะ ถ้าเรามีอาการไอปวดหัวตัวร้อนก็ต้องรีบไปหาคุณหมอทันทีนะคะ เพื่อป้องกันโรคนี้ไปก่อนเลยยังไป ยังเลยโอ้ยทำที่ไปตัวไป เดี๋ยวเราจะลองจับดู ยังไม่สุกเลยยังสุกไปอยู่ ใช่ต้องเราก็ต้องรอให้หมูสุกกันไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามอบหน้าที่นี้ให้จบก่อนนะเดี๋ยวหนูมา โอเคคุณผู้ชมนี่ที่นี่มีบ่อน้ำด้วย ทุกคนถ้ายอดไลค์ถึง50ไลค์เราก็จะ โอเคนี่คือบ่อปลาว้าว ทุกคนถ้ายอดไลค์ถึง50ไลค์เราก็จะมาตกปลาที่นี่กันนะ แล้วเราก็จะมาทำอาหารในป่านี้เหมือนเดิม แต่ว่าที่นี่ดูเหมือนว่าอากาศร้อนน้ำก็เลยแห้งแล้ง ใช่ ไม่เชื่อคุณผู้ชมก็ดูสิ ดูทุกคนดูปลานอนอยู่ตรงนั้นด้วย แห้งแล้งมากทุกคนทางนี้ไม่มีน้ำแล้ว แต่ว่าคุณผู้ชมที่นี่ก็ยังมีปลาอยู่นะ ใช่ ถ้ายอดไลค์ถึง50ไลค์เราก็จะมาตกปลาที่นี่กัน เดี๋ยวเราไปดูหมูกันต่อโอเคหมูใกล้จะสุกแล้วทุกคนหมูข้างในดิดูข้างในยังข้างในอ่ะใกล้จะสุกแล้วนิดเดียวเอาเห็นข้างใน อย่างที่ที่ข้าง มีตาทิพย์ไง บ้างที่ติดจะโพสไปอย่างนี้เนี่ย โอเคคุณผู้ชมดูเหมือนว่า หมูจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราเอามาก่อนเลยเดี๋ยวไปเอามาก่อนเลยเอานี่ครับนี่ น่าอร่อย น่าอร่อยเหลือเกินโอเคเราจะมาเก็บหมูกันต้องแกะยากเนี่ยมันร้อน ใช่ เดี๋ยวตั้งบนนี้ก่อน ทุกคนระวังด้วยนะมันร้อน เดี๋ยวว่าทุกคนเลยเราก่อนดีกว่า โอเค มาเอาไปใช้ไม้นี่เขี่ยวหมูออกเลย มันไม่ใส่ไม่ใส่ดับเลยเป็น นี่ดูสิ สว คุณ ย ผู้ชม สีสวยงามมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อร่อยอ่ะเกี่ยยากมากทุกคนอยู่ในป่านะ ดูคุณพี่ร้อนโอเคจะมาชิมกันก่อนเลยก็ร้อนๆระวังนะปะ อร่อย นี่ครับ อร่อยมากทุกคน อร่อยมากนุ่มหมูนุ่มครับ ก็ไม่แห้งเกินไป เนื้อชุ่มฉ่ำละมุนลิ้น โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของเราไปแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ และมีอย่างเดียวที่เราจะบอกก็คือ อยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติ